I started the recording again. This will be part 2. เราจะทำเป็นสองพาร์ทนะคะทุกคน Remember that you are all out in space now around Turellian. He's 18 feet tall. He can't miss him. ตอนนี้นะคะเรากำลังยืนอยู่รอบๆทอร์เรียนนะคะเพราะว่ายังอยู่ในจุดโฟกัสของเรานะคะ There's a man and a woman standing beside each one of you from the Galactic Alliance. They are also master teachers. เราทุกคนนะคะจะมีมาสเตอร์นะคะยืนประกบเราทั้งคู่เลยนะคะทุกคนจะมีมาสเตอร์ประกบอยู่1 คู่ This adventure is for you to ask them their names. อันนี้ก็เป็นของพวกเราทุกคนนะคะเป็นความท้าทายเราสามารถจะถามชื่อของมาสเตอร์ของพวกเราได้ I will not give them to all of you. ซึ่งสกอตจะไม่ให้ชื่อกับพวกเราทุกคนนะคะ When you hew at night, when you return, you will find that you will understand their names at some point. เวลาที่เราส่งชื่อในตอนกลางคืนนะคะเรากลับมาจากการหลับเนี่ยเราคิดน่าจะเข้าใจพวกชื่อพวกเขาดูชื่อพวกเขา We were talking about Master Opellum and the planet he comes from, Oceania. เมื่อกี้เราพูดถึงมาสเตอร์โอเปรัมนะคะและดาวที่มาสเตอร์โอเปรัมมาก็คือโอเชียนา Etendin, the Drens, they come from Oceania also. เอท่ากับเดนนะคะก็มาจากโอเชียนาเหมือนกัน There are over 200 other master teachers in 2 circles around the circle we are around Turellian right now. มีมาสเตอร์อยู่200 คนนะคะยืนเป็นวงกลม2 วงนะคะที่ยืนล้อมรอบพวกเราและล้อมรอบทอร์เรียน They are both male and female from different planets. พวกเขาทั้งหมดนะคะก็มีทั้งเพศหญิงและเพศชายมาจากดาวต่างๆ But they are someone you're familiar with, these couples that are assigned to you. แต่เราทุกคนนะคะก็คือจะรู้จักมาสเตอร์ที่เขายืนประกบเราแต่ละคู่เป็นอย่างดีนะคะ They will seem very familiar to you. เราจะรู้สึกว่าคุ้นเคยกับมาสเตอร์ที่เขายืนประกบข้างๆเราอยู่ Opellum founded the Galactic Interdimensional Alliance Free Worlds over 500,000 years ago, inspired by Ambassador Turellian of the Say Rays. โอเปรัมนะคะก็คือเป็นผู้ที่ก่อตั้งนะคะการพันธมิตรการแลกติกขึ้นมาโดยเหมือนกับทอร์เรียนเป็นคนที่ให้คำแนะนำในการก่อตั้งตรงนี้นะคะเมื่อ 500,000 กว่าปีก่อน The mentors or spiritual master teachers of the Say Rays are called silent mentors. They are the beings who run the mechanics of the creation. มาสเตอร์หรืออาจารย์ของเซเรนะคะก็คือเป็น silent mentors นะคะเป็นผู้ที่ดูแลระบบกลไกของจักรวาลทั้งหมด They are little known even to the Galactic Alliance because they don't normally interact with individual Atmas like us. แต่พันธมิตรกาแล็กติกเองนะคะก่อนหน้านี้ก็รู้จัก silent mentors น้อยมากนะคะเพราะพวกเขาไม่ค่อยเข้ามาทำงานให้คนต่างๆได้เห็นได้รู้จัก These little interruptions in the internet were done so that you could acclimatize yourselves to being out in space before we go very much further away. ปัญหาของทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยจะได้มีการเตรียมพร้อมแล้วก็ได้มีประสบการณ์ของพวกเราพร้อมเตรียมพร้อมก่อนที่เราจะขึ้นไปมีประสบการณ์ที่สูงกว่านี้มากกว่านี้ If any of you think you can't comprehend these things or you're not up to it or you don't have the intelligence, that's just an implant talking. It's not who you are. ถ้าใครบางคนนะคะคิดว่าเราไม่สามารถจะเข้าใจการออกเจอร์นี่ครั้งนี้ได้หรือไม่มีความสามารถที่จะเข้าใจได้ขอให้รู้นะคะว่านั่นคือเป็น implant ที่กำลังคุยกับพวกเราอยู่ These 2 beings beside each of you have turned off your secondary and primary implants. If any of you have secondary implants left, some of you have had them removed permanently. But they've kept them turned off so you can come out here and know things and make some real experiential gains. ผู้สามีภรรยาที่ยืนประกบเราแต่ละคนนะคะเขาปิดตัว secondary implant ซึ่งบางคนได้เอาออกไปแล้วอย่างถาวรนะคะส่วนใครที่ยังไม่เอาออกนะคะผู้สามีภรรยานี้ก็มาช่วยปิดรวมถึงตัว primary implant ด้วยเพื่อเราออกเดินทางครั้งนี้ได้ When you look around you, it doesn't appear black like a Hubble Space Telescope image. It appears like a white golden light everywhere. You're floating in it.
เมื่อเรามองไปรอบๆเนี่ยนะคะเราไม่ได้เห็นเป็นความมืดนะคะแต่เห็นเป็นแสงสีขาวสว่างไสวไปหมดเลยนะเป็นพลังงานที่พวกเราลอยกันอยู่ It has a sound like soft, gentle thunder under your feet. เราได้ยินเหมือนเป็นเสียงฟ้าร้องอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเรา And because you have feet, you look down on their bare feet. This is an energy body that looks human, about 36 and flawless. Perfect. เพราะเราเองร่างกายทางพลังงานเราเองก็มีเท้านะคะเราก็เลยมองมาที่เท้าของเราแล้วเราก็เห็นร่างกายของเราที่อายุประมาณ36ปีเป็นร่างกายที่สมบูรณ์และสวยงาม This is an extension, projection from the light core of your being itself. ร่างกายนี้นะคะก็เป็นร่างกายที่ปรากฏให้เห็นจากใจcore energy ของเราเอง I also mentioned before we were interrupted by internet problems, temporary, there are hundreds, several hundred other master teachers in two circles around us. They teach in what is called the Hue Expansion Ray Academy. It is located beyond the void, further up. ก่อนหน้าที่ในช่วงที่อินเทอร์เน็ตมีปัญหานะคะสกอตได้พูดถึงว่ามี Master Being นะคะที่เข้ามายืนเป็นวงกลมล้อมรอบพวกเราเนี่ย2วงเนี่ยนะคะพวกเขาเองเป็น Master Teacher ที่มาจาก Hill Expansion Ray Academy ที่อยู่สูงเหนือบอยขึ้นไปนะคะ Trillian is now pointing out in space beyond the moon. พอเราเลี่ยนชี้ไปที่อวกาศที่อยู่เลยดวงจันทร์ไปนะคะ And then you realize that we are a circle of beings orbiting around Trillian and we're moving like a spaceship at beyond the speed of light. We're headed towards the very center of the galactic, of the Milky Way galaxy. ตอนนี้นะคะพวกเราทุกคนเนี่ยที่ยืนรอบๆทอนเลียนพวกเราก็คือเหมือนกับเคลื่อนตัวไปเหมือนกับเป็นยานบินนะคะไปพร้อมๆกับทอนเลียนไปกันเป็นวงกลมแบบนี้นะคะไปยังใจศูนย์กลางกาแล็กติกของเรากาแล็กซี่ของเรา This is because you are an atma made of the same energy we are flying through. It is not nuclear or atomic. It is the energy behind all things that float in it. เพราะเราเป็นอัตมานะคะเป็นสนามพลังงานเดียวกับสนามพลังงานของพระผู้สร้างเราก็ลอยอยู่ในสนามพลังงานนี้ And you realize when you look down, you're looking down from space, down on the Milky Way galaxy. And in the distance, you can see the Andromeda galaxy turning on its axis, not that far away. เวลาที่เราบอกเพราะเราเป็นอัตมาเราลอยใช่ไหมเรามองลงมาข้างล่างเราก็คือเป็นกาแล็กซี่แล้วขยับไปอีกด้านหนึ่งเราก็จะเห็นเป็นแอนโดรเมดากาแล็กซี่นะคะก็หมุนรอบวงโคจรของกาแล็กซี่ของเขาอยู่ And you look down towards the center of the galaxy, and we're moving down towards a series of stars. They're quite much larger than our sun. เรามองไปที่ตรงแกนกลางกาแล็กซี่ของเรานะคะแล้วเราก็คือลอยลงไปแล้วก็ผ่านดวงดาวต่างๆซึ่งดวงบางดวงก็ใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ของเรานะ As we start to approach these stars, you realize that there are trinary star systems here. That means there are three suns, a big one, a slightly smaller one, and a smaller one. Three suns, two orbiting the bigger one. เรากำลังจะเข้าไปสู่ระบบดวงดาวที่เราเรียกว่าเป็นระบบ3พระอาทิตย์นะคะก็คือจะมีดวงอาทิตย์3ดวงดวงจันทร์3ดวงในแต่ละดวงก็จะมีดวงใหญ่ดวงกลางดวงเล็ก And we see a planet circling all three suns. It's 4 times bigger than Earth. It has no polar ice caps. เราจะเห็นดวงดาวเนี่ยนะคะที่หมุนรอบดวงพระอาทิตย์3ดวงของเขาเนี่ยนะคะซึ่งดวงดาวของเขาเนี่ยไม่มีขั้วน้ำแข็ง And then you begin to realize that there are 3 moons circling this big planet, the size of Earth, at different distances. They have no polar ice caps. แล้วเราก็จะเห็นนะคะดวงดาวดวงนี้ที่ใหญ่กว่าโลกของเราก็จะมีดวงจันทร์3ดวงที่เป็นขนาดดาวโลกของเราเนี่ยนะคะ3ดวงหมุนรอบดวงดาวดวงนี้แล้วเขาก็ไม่มีน้ำแข็งขั้วโลกของเขาบนดวงจันทร์เหมือนกัน There are domed cities and paradises with golden sandy beaches, and the oceans have a glow above them a foot above the water.
คือมีเมืองอยู่บนดวงจันทร์ต่างๆเหล่านี้นะคะดูเหมือนเป็นสวรรค์เลยนะคะก็พื้นหาดทรายเนี่ยก็เป็นสีทองพลังงานก็คือส่องประกายขึ้นมาเป็นฟุตเลยนะคะ You should leave your cameras still, whoever you are. Thank you. เอ่อให้ทิ้งหน้ากล้องไว้นะคะเมื่อกี้ใครที่ขยับกล้อง If you could turn off your camera, please. Samsung. Let's move พี่ it ลิลลี่ around. หรือเปล่าคะปิดหน้าจอก่อนกัน พี่ลิลลี่เป็นไรคะ เอาพี่ปิดหน้าจอก่อนนะคะไม่น่าจะอาจจะเรียกปิดชื่อหรือเปล่า Scientists on Earth today, astrophysicists and astronomers understand that most of the suns in our galaxy are binary or trinary. This means there are two or more suns in each solar system. ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์นักดาราศาสตร์ของโลกของเรานะคะเขาก็ได้ค้นพบแล้วนะคะว่าในจักรวาลต่างๆเนี่ยมีระบบสุริยะจักรวาลที่มากกว่าอาทิตย์หนึ่งดวงของเรามี2 หรือ 3 ดวง They have instruments now they've sent into space from Earth that are greater in receptivity than the Hubble Space Telescope, and they now have determined as of this year that the Big Bang Theory is no more. That there wasn't a big explosion at the beginning of things, because what they're finding out does not validate that. อันนี้นะคะเพราะว่านักวิทยาศาสตร์ของเราเขามีเครื่องมืออุปกรณ์ที่ทันสมัยขึ้นนะคะเทคโนโลยีที่สูงขึ้นเนี่ยทำให้เขาได้เห็นความจริงของจักรวาลต่างๆและทฤษฎีบิ๊กแบงที่เราเคยเข้าใจตอนนี้คือพวกเขารู้แล้วว่ามันไม่ใช่เกิดแบบการระเบิดแล้วก่อกำเนิดจักรวาลขึ้นทั้งหมดทฤษฎีนี้ก็คือใช้ไม่ได้แล้วนะคะ Now you look down on this big planet, you realize that Turelian is bringing us down through the atmosphere. เราก็มองมาที่ดวงดาวดวงใหญ่ดวงนี้นะคะแล้วทรเลนก็นำพวกเราเข้ามาสู่บรรยากาศของดวงดาว It has a pink blue cloud cover. เมฆนะคะเป็นออกสีน้ำเงินชมพู As we move down through the clouds, you begin to see a white, smooth, long, clear dome. In a jungle setting, there's a golden sandy beach and a glowing blue-green ocean offshore. พอเราผ่านชั้นเมฆที่เป็นสีน้ำเงินชมพูเนี่ยลงมานะคะเราก็จะเห็นโดมที่แบบดวงอันใหญ่ใสนะคะแล้วก็ล้อมรอบไปด้วยชายหาดที่เป็นสีทองแล้วด้านนอกก็เป็นทะเลที่เป็นสีน้ำเงินเขียวโดมนี่อยู่ในป่านะคะอยู่หมายถึงว่ามีต้นไม้ล้อมรอบ There are tall pyramidal-shaped buildings and other domed buildings very sparsely laid on the ground. There's not a lot of people here. This is a planet 4 times bigger than Earth. ก็จะมีก็ในโดมก็จะมีพีระมิดด้วยนะคะซึ่งดวงดาวดวงนี้ประชากรเหมือนจะไม่ค่อยเยอะนะคะมันก็เป็นดาวที่พิเศษหน่อยนะคะ This Samsung wants to be admitted again. She keeps moving her camera all over constantly, so please have her turn off her camera, Perry. พี่ลิลลี่คือซัมซุงหรือเปล่าคะ Now wait, she's just coming back in. ถูกต้องค่ะ พี่ลิลลี่ปิดหน้าจอไปเลยนะคะเพราะว่าเหมือนกับหน้าจอมีการขยับตลอดเวลา Okay. We're going to move down through this dome, which becomes transparent for you. And surrounding Turelian, we find ourselves, and let me finish, we find ourselves hovering near the inside of this dome, looking down on an amazing scene.
เรากำลังจะผ่านเราจะคือมาเป็นวงกลมกับทอร์เรียนนะคะที่เราลอยกันอยู่เป็นกลมๆเนี่ยเราจะผ่านทะลุโดมคือตอนที่ปรากฏว่าโดมเนี่ยใสมาเลยนะคะพอเราผ่านลงมาเราจะเห็นวิวซีนที่แบบ Amazing มากนะคะ Trillian is standing on a blue disc-shaped stage at the bottom of 15 levels of white marble floors that are wider concentric circles, and there are 5,000 members of this galactic alliance standing in a circle in front of white leather-like chairs. ตอนนี้นะคะทอร์เรียนยืนอยู่บนเวทีสีน้ำเงินที่เป็นรูปกลมๆนะคะแล้วรอบๆเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนชั้นแบบเป็นชั้น15ชั้นขึ้นไปนะคะแล้วในนี้ก็จะมีเป็นสมาชิกของกาแล็กติกทั้งหมด 5,000 ชีวิตนะคะ 5,000 คนนะยืนอยู่หน้าเก้าอี้สีขาวที่เป็นเก้าอี้หนังสีขาวที่พวกเขายืนกันอยู่ Trillian is opening a book. It's 4 feet long. It's made of blue-gray metal pages. And he's opening it up in his huge hands. And on the cover, inside of it, are all these fire letters like hieroglyphics moving across the page. You can't read them. They're made of energy. And there is a white golden light coming down through the top of his head into the pages of this book. He closes it and shows it to these 5,000 members. It says the Sayre's agenda on it. ทอร์เรียนนะคะเขาเปิดหนังสือที่มีความใหญ่ประมาณ4 ฟุตนะคะหน้าในแต่ละหน้ามันออกเป็นสีน้ำเงินเทานะคะแล้วในหน้านั้นก็จะมีตัวหนังสือที่เป็นเหมือนเป็นของตัวหนังสือของอียิปต์นะคะที่ลอยอยู่ซึ่งพวกเราอ่านไม่ออกอ่านไม่เข้าใจนะคะแล้วเราก็จะเห็นแสงที่ลอยลงมาเหนือศีรษะทอร์เรียนลงมายังร่างกายมายังหนังสือนี้แล้วทอร์เรียนนี่ก็ปิดหนังสือแล้วหน้าปกหนังสือก็เขียนว่า The Series Agenda He's simply showing you all a scene that he once portrayed for these members. Some years ago, I was there. ทอร์เรียนก็ให้เราได้เห็นภาพบรรยากาศนะคะว่าที่เขาทำตอนนี้คือเขามาแนะนำตัวเขาให้กับกาแล็กติกนะคะได้รู้จักเมื่อหลายปีมาก่อนซึ่งสกอตเองก็อยู่ในเหตุการณ์ครั้งนั้นด้วย This is how I first met Ambassador Trillian. นี่เป็นครั้งแรกนะคะที่สกอตครั้งนั้นนะคะได้เป็นครั้งแรกสกอตเจอกับ Ambassador Trillian The energy that came through him at that time, there's so many interruptions, it's ridiculous. The energy that came through him at that time changed these พลังงานที่ส่งผ่านทอร์เรียนมาในครั้งนั้นนะคะทำให้บีอิงต่างๆที่อยู่ในที่ประชุมครั้งนี้เปลี่ยนแปลง These 5,000 members have white robes on. They have a golden sash from their right shoulder to their lower hip. And they nod gracefully, respectfully to Ambassador Trillian because if you look above them, you'll see an Atma hovering above each one of them, just like you. ทั้งหมด 5,000 คนในที่นี้นะคะก็คือเขาเหมือนกับมีเชือกที่ทำเป็นเข็มขัดเป็นสีทองๆนะคะห้อยลงมาจากสะโพกนะคะซึ่งพวกเขาแต่ละคนเนี่ยก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือศีรษะของพวกเขาเหมือนกับพวกเราทุกคน These 5,000 members represent over 450 million spacefaring races that travel the physical universe between 144 parallel dimensions. บีอิงที่อยู่ที่นี่ 5,000 คนนะคะเป็นตัวแทนของพันธมิตรกาแล็กติกนะคะซึ่งมาจาก450 ล้านดวงดาวซึ่งเขาสามารถเดินทางไปยังคู่ขนานต่างๆ144คู่ขนานได้ This means their technology, the ships, the anti-gravitic vehicles they've produced a long time ago, millions of years ago, can travel between parallel dimensions. Each one has a different molecular time rate of what you call matter. หมายความว่ายานบินของพวกเขาสามารถจะเดินทางข้ามคู่ขนานต่างๆได้นะคะโดยใช้เทคโนโลยี So the 450 million plus worlds, that represents about a little under half of our galaxy, are comprised of worlds on many levels. There are many Earths in higher frequencies than the one you know of. 450 ล้านดวงดาวนะคะมาจากเพียงแค่ครึ่งหนึ่งของกาแล็กซีของพวกเรานะคะซึ่งก็มาจากคู่ขนาดหลายคู่ขนาดนะคะมารวมกัน When we come back from this journey, we will be traveling to visit one.
เมื่อไหร่ที่เรากลับมาจากออกเจอร์นี่แล้วนะเราอาจจะไปเยี่ยมดวงดาวที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะ Etta and Din, who come from Oceania, are hovering above Turelian, and they're flying around the room, rubbing their little noses with each one of those 5,000 people. They're very fast. This is their way of showing affection. The beings here know who these Drens are. They're master teachers, and they are not human. เอท่าเดนนะคะซึ่งลอยอยู่ที่ศีรษะของทอร์เรียนนะคะตอนนี้พวกเขาบินไปเอาจมูกไปถูทักทายกับทุก5 คนบีอิงตัวนี้ทุก5 คนทุก5,000ทั้ง 5,000 คนเลยคือทำอย่างเร็วมากเลยนะคะซึ่งสมาชิกทั้งหมด 5,000 คนเขาก็รู้จักเอท่าเดนดีนะคะว่าเขาก็เป็นมาสเตอร์บีอิงเหมือนกัน This is the planet or headquarter worlds for the center of this organization. It's called Zetranami 1. นี่เป็นเหมือนกับศูนย์บังคับบัญชานะเหมือนกับสำนักงานใหญ่นะของพันธมิตรกาแล็กติกที่อยู่บนดาวเซทรานามีวัน Understand this. These are your brothers and sisters from other worlds that you have been deliberately made not to know about. อันนี้ให้รู้ไว้นะคะว่าสมาชิกทั้งหมดเนี่ยนะคะก็เป็นเหมือนพี่น้องของเราอะนะคะที่พวกเราถูกทำให้เราจำพวกเขาไม่ได้ What we call disclosure has begun in the United States. It's beginning. ที่เราบอกว่า disclosure นะคะตอนนี้ได้มีการเริ่มแล้วที่อเมริกานะคะ After 70 years or more of denying their existence. หลังจาก70 ปีหรือมากกว่านั้นนะคะที่ปฏิเสธการดำรงอยู่ของต่างดาว The truth is, people on Earth will not survive where they're heading things without the help from people from other worlds. ความจริงแล้วนะคะคนบนโลกไม่สามารถจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีกแล้วนะคะถ้าไม่ได้รับการช่วยเหลือจากพวกเขานะคะ It is required. อันนี้คือเป็นสิ่งที่พวกเขาต้องเข้ามาช่วยเลยนะคะ You find yourself out in space again, far up above the Milky Way galaxy. In space, it's not black. It's a white golden light everywhere, and you can see the Milky Way galaxy hovering around its axis below us. ตอนนี้นะคะเราลอยออกมาเหนือMilky Way Galaxy ของเรามาไกลๆแล้วนะคะซึ่งเราอยู่ในสนามพลังงานที่ไม่ได้ดำมืดอะไรเลยนะคะแล้วเราเห็นกาแล็กซีของเรา Milky Way Galaxy หมุนรอบแกนกลางของกาแล็กซีเอง And you see Turelian and all of us around him moving at tremendous speed down into another planet. We're going back to the solar system where Earth is, and we're going to go to the planet Saturn, big gas giant with 1.5 miles thick ice rings surrounding it. ตอนนี้นะคะเราก็ลอยไปพร้อมๆกับทอร์เรียนนะคะกลับมายังระบบสุริยะจักรวาลของเราไปยังดาวเสาร์ที่มีวงแหวนที่เป็นน้ำแข็งรอบดาวเสาร์อยู่นะคะแล้วก็มียานแม่อยู่ที่นั่นAs we approach these ice rings, you can see a mile-long ship, cylindrical shaped, with a blue anti-gravitic light around it. It has a bridge control room in front, an identical one on the other side you can't see from here. And it is down inside the upper layer of the ice rings of Saturn. เราจะที่วงแหวนของดาวเสาร์นะคะเราจะเห็นความยาวของยานแม่เนี่ยยานลำหนึ่งนะคะยาวประมาณไมล์กว่าๆนะคะเป็นรูปทรงกระบอกนะคะแล้วก็จะมีศูนย์ควบคุมหรือบังคับยานเนี่ยอยู่ตรงด้านหน้ากับด้านหลังยานซึ่งอีกด้านหนึ่งเราจะมองไม่เห็นเพราะว่าไกลมากนะคะแล้วก็จะมีแบบเป็นพลังงานสีฟ้ากลุ่มรอบยานนะคะตัวยานนี้อยู่ประมาณช่วงบนของวงแหวนน้ำแข็ง You can only visit this ship by invitation. เราสามารถจะเข้าไปยานนี้ได้จะต้องได้รับคำเชิญก่อนนะคะ You can imagine the 300 ship's personnel are much too busy to run around with a bunch of people on Earth that want to use them for their own selfish ends. ลองคิดดูนะคะว่าเจ้าหน้าที่ในยาน300 คนเนี่ยจะต้องมายุ่งแค่ไหนนะคะถ้าเกิดว่าคนบนโลกจะเข้ามาแล้วใช้เป็นการเพื่อประโยชน์ของตัวเองนะคะ This cannot be done. เขาทำงานแบบนี้ไม่ได้ We're going to go inside this ship, and Turelian's going to move right through about a third of the way down the hall from the bridge, and he's going to move right through the hall. And you're going to find that as we pass right through the metallic or blue-gray metal of this hall without effort.
แล้วทอร์เรียนนะคะก็จะพาเราเหมือนกับทะลุด้วยแอดมาทะลุตัวยานลงไปอยู่ที่ประมาณเศษ1/3ของตัวยานนะคะก็คือเป็นตัวยานทะลุก็คือเป็นสีออกน้ำเงินเทาๆนะคะ Going on a group journey like this takes preparation, and all of you need ค่ะ preparation. การออกกรุ๊ปเจอรี่แบบนี้นะคะเราจะต้องมีการเตรียมตัวแล้วพวกเราก็ต้องเตรียมตัว The beings that I work with, that co-create with me, are very patient with the foolishness of people from Earth. They don't บีอิงที่ have ท they don't have a lack of patience. ำบีอิงที่ทำงานกับสกอตเนี่ยนะคะเป็นบีอิงที่มีความอดทนสูงมากๆเลยนะคะเพราะจะต้องทำงานกับคุณบนโลก They don't have subconscious minds. เพราะเขาไม่มีจิตใต้สำนึก There aren't subconscious fears driving them. พวกเขาไม่มีจิตใต้สำนึกของความกลัวที่เป็นตัวทำให้พวกเขากระตุ้นความกลัวพวกเขา You look down and you find your feet wiggling in plush blue carpet. It's luminous. เรามองไปที่เท้าของเรานะคะตอนนี้คือเท้าของเราเนี่ยหมายถึงว่ากำลังวางอยู่บนพรมสีน้ำเงินนะคะที่มีแสงอยู่นะ And then you look up and you realize that you are in a vast chamber, an observation lounge. พอเราเงยหน้าขึ้นมองนะคะเราก็เห็นว่าตอนนี้เราอยู่ในห้องที่ห้องใหญ่มากๆเลยนะคะเขาเรียกว่า observation There are two beings getting up from behind a round blue glass table, getting up from blue cushions in egg-shaped white chairs. เราจะเห็นคู่สามีภรรยาที่เป็นผู้หญิงผู้ชายหนึ่งคู่นะคะลุกขึ้นยืนจากโต๊ะที่เป็นโต๊ะทรงกลมเป็นทรงแก้วกลมนะคะลุกขึ้นมาจากเก้าอี้นั่งที่เป็นรูปเหมือนกับหน้าเป็นรูปลักษณะรูปไข่นะคะ They're the co-commanders of this ship, a woman and a man. They're many hundreds of years old, but they look to be about 40. ทั้งคู่นะคะก็คือเป็นผู้บังคับบัญชาและรองผู้บังคับยานนี้นะคะมีอายุดูประมาณ40 ปี There are 300 of the ship's personnel standing around all of you. This is a 60-foot high chamber, hundreds of feet long. Ambassador Torellian is standing up behind us, 18 feet tall in a 60-foot high chamber. He looks small compared to the size of this chamber. ในห้องนี้นะคะก็คือจะมีเจ้าหน้าที่ยาน300 คนยืนล้อมรอบพวกเราอยู่นะคะเราอยู่ในห้องที่มีความสูงประมาณ60 ฟุตความใหญ่ประมาณ100 ฟุตนะคะซึ่ง Ambassador Torellian สูง18 ฟุตพอมาเทียบกับห้องนี้ Ambassador Torellian เหมือนตัวเล็กไปเลยนะคะ There's a sound coming from the carpet and from the room. It sounds like the hue humming all around you. เราจะได้ยินเสียงเหมือนเสียงฮิวนะคะที่ออกมาจากพรมแล้วก็รอบๆห้องมาถึงพวกเรา There are 300 of the ship's personnel from different planets. They don't all have the same kind of skin, same kind of ears or eyes, but they're all very uplifting to you. เจ้าหน้าที่ของยานที่มีอยู่300 คนเนี่ยนะคะคือรูปร่างผิวพรรณหน้าตาอะไรต่างๆกันนะคะแต่พวกเขาคือมีความสามารถต่างๆนะคะแล้วเขารู้สึกว่าคุ้นเคยกับพวกเราเป็นอย่างดีนะคะเรารู้สึกคุ้นเคยกับพวกเขา They're approaching you. พว Several กเขาเดินเข้ามา each one of you. พวกเขาแต่ละคู่เดินเข้ามาหาพวกเราแต่ละคน They're introducing themselves to you because they're beings that you once knew. เขาแต่ละคู่ก็แนะนำพวกเราแต่ละคนนะคะเพราะว่าพวกเขารู้จักเราดี You will become aware of this in time. แล้วเมื่อถึงเวลาเราก็จะรู้ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะจะจำได้ These are beings that work in the Galactic Alliance voluntarily. ยิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะเขาทำงานกับพันธมิตรกาแล็กติกด้วยความสมัครใจ These beings do not grow up on Earth. They grow up on planets where subconscious implants and subconscious minds are not tolerated. พวกเขาไม่ได้เติบโตบนโลกนี้นะคะและพวกเขาอยู่บนดวงดาวที่ไม่มี subconscious หรือไม่มีจิตใต้สำนึกเรื่องของความกลัวอะไรเลย They do not grow up on planets like Earth. พวกเขาไม่ได้เติบโตมาบนโลกเหมือนอย่างโลกของพวกเรา If you ask them to assist you,
at night when you're out of your body, because you're all out of your bodies every night when you put the body to sleep. They will. ตอนกลางคืนก่อนที่พวกเราจะหลับนะคะเราสามารถจะขอให้พวกเขาเนี่ยเข้ามาช่วยพวกเราได้นะคะพวกเขาจะช่วยเพราะเวลาที่พวกเราหลับเราก็ออกนอกร่างกายเราทุกคืนอยู่แล้ว Understand, you must do your part. You must put in a little effort. Do some hues at night before you go to sleep. Ask for their help. อย่าลืมนะคะเราก็ต้องลงมือทำอะไรของเราเองด้วยนะคะโดยการโสยฮิวก่อนที่เราจะนอนแล้วก็ขอให้พวกเขาเข้ามาช่วยแล้วพวกเขาจะช่วย If you're sincere about wanting to recover who you are and really understand the purpose of your existence, then I would recommend that you do this. ถ้าเรามีความตั้งใจที่จะจดจำตัวเองได้จริงๆนะคะนี่คือวิธีการที่สกอตแนะนำให้พวกเราท The choice is yours. ำมันเป็นทางเลือกของเราเอง They're going to talk to you, several couples with each one of you, telepathically. And then you're going to get a แต่ละคู่นะ you're going to get a sense that you know who they are. แต่ละคู่นะคะเขาจะสื่อสารทางจิตกับพวกเราแต่ละคนนะคะแล้วพวกเราจะรู้สึกได้เองเลยว่าพวกเขาเป็นใคร Next thing you find you are out in space again with Turellian and myself and Perry and Ramu and Opelum and Etta and Din and several hundred master teachers in a circle, and Turellian is still standing in the center of all of us. อีกชั่วขณะเดียวนะคะเราก็เห็นว่าตัวเองมันลอยอยู่ในอวกาศอีกแล้วนะคะก็คือมีทอร์เรียนเป็นจุดศูนย์กลางมีสกอตมีแพรรี่มีมาสเตอร์โอเปร่ามีมาสเตอร์รามูนะคะเอธานเดนแล้วก็มีมาสเตอร์ที่อยู่รอบๆพวกเราอยู่นะคะ Now we're speeding in a streak of light further across the galaxy to the other side of the galaxy, and we're coming down to view a huge water-covered world, no polar ice caps, few islands near the equator. ตอนนี้เรากำลังเดินทางกันไปด้วยความเร็วนะคะไปอีกครึ่งหนึ่งอีกด้านหนึ่งของกาแล็กซี่ของเรานะคะไปเจอดาวดวงหนึ่งนะคะซึ่งมีพื้นน้ำคลุมเกือบทั้งดาวเลยนะคะแล้วดาวนี้ก็คือไม่มีขั้วน้ำแข็งขั้วเหนือขั้วใต้ There are 3 moons around this planet too, water covered with small islands the size of Earth, circling it at different orbits. ดาวดวงนี้ก็จะมีดวงจันทร์3 ดวงนะคะหมุนรอบดวงดาวเขาอยู่นะคะแล้วดาวดวงนี้ส่วนใหญ่ก็คือเป็นน้ำที่ปกคลุมนะคะมีดินแดนแค่นิดเดียว These islands are much bigger than on the big water covered parent they circle. เกาะมันจะมีอยู่เกาะหนึ่งนะคะก็คืออาจจะมีขนาดใหญ่กว่าเกาะเขาเรียกว่าเกาะหลักนะคะ And from here you can see 3 suns, a big blue white giant, very young, big sun bigger than our yellow sun circling further out, and a red dwarf further out. เราจะเห็นที่นี่เราจะเห็นดวงจันทร์ดวงอาทิตย์3 ดวงและดวงหนึ่งก็คือเป็นสีน้ำเงินดวงใหญ่มากซึ่งมีอายุน้อยที่สุดนะคะอีกดวงหนึ่งใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ของเราและอีกอันนึงก็คือเป็นดวงเล็กนะคะสีแดง Planets that circle binary and trinary sun systems have more evolved beings on them than people on Earth. ๆดวงดาวต่างๆที่มีระบบสุริยะดวงอาทิตย์มากกว่า2 หรือ 3 ดวงนะคะประชากรบนดาวนั้นเขาจะวิวัฒน์กว่าคนบนโลกเรา The influence of the hue coming through the electromagnetic fields around these suns and planets influence the DNA and the evolution of body forms that atmas run. ขณะพลังงานฮิวนะคะซึ่งส่งตรงมายังที่ดวงอาทิตย์หรือดวงจันทร์หรือดวงดาวของดาวต่างๆค่ะมันจะส่งต่อมายัง DNA ของพวกเขานะคะทำให้พวกเขามีวิวัฒนาการที่ไปไกลกว่าโลกเรา Rightly consider that this is higher science than those known on Earth, much higher, and these beings are willing to share that with people on Earth when people on Earth can respectfully receive it. ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะเราเรียกว่าเป็นวิทยาศาสตร์ที่ล้ำมากกว่าดาวโลกของเรามากๆเลยนะคะเมื่อไหร่ที่คนบนโลกพร้อมแต่นักวิทยาศาสตร์ของดาวต่างๆเหล่านี้เขาพร้อมจะมาแชร์ประสบการณ์แชร์เทคโนโลยีต่างๆให้เราได้รู้ We're moving down into the atmosphere of Oceania, and we come down to this big island near the equator, and we see it's jungle covered, and there are clearings in the island with these huge clear domes covering pyramid cities, small cities. เราลงมาที่ดาวดวงนี้นะคะมาที่จุดเรียกว่าเป็นเหมือนกับเส้นศูนย์สูตรของดวงดาวบนเป็นดินแดนของเขาอยู่นะคะมันจะมีโดมแล้วก็มีซิตี้อยู่ในนั้นเป็นเมืองเล็กๆอยู่นะคะ Master Opelum is now standing beside Turellian, who's much taller, of course, and they're leading the way to go down and stand on this luminous golden beach.
มาสเตอร์โอเปรัมอยู่ด้านหลังมาสเตอร์โอเปรัมอยู่ด้านหลังพาวิเลียนซึ่งมีตัวเล็กกว่าเยอะเลยนะคะพวกเขากำลังเหมือนกับจะลงไปที่ชายหาดสีทอง When you look up, you can see in the distant sky, daytime, 3 suns. This planet circles 3 suns. พอเราเงยหน้าขึ้นไปมองบนท้องฟ้านะคะเราจะเห็นเลยว่าที่เนี่ยเราเห็นดวงอาทิตย์3 ดวง Their day and their year is different than people on Earth. วันและปีต่างจากดาวโลกของเรา This is common natural knowledge to such people. คือเป็นธรรมดามากนะคะเป็นความรู้ธรรมดามากสำหรับพวกเขา People on Earth have long been made to forget this. แต่คนบนโลกเราลืมเรื่องกล่าวต่างๆนี้ไปแล้วนานแล้ว Cures for diseases, making it so the DNA, the telomere on the DNA does not shrink every time the cells divide. This is science that's millions of years old. รักษาโรคภัยต่างๆนะคะหรือว่าการทำให้เทโลเมียร์ในตัวเส้นสุดท้ายของ DNA เราไม่หดสั้นเป็นวิทยาศาสตร์เมื่อล้านกว่าปีมาแล้วนะคะ We are here by the grace and permission of Ambassador, well, actually, he's not an ambassador, but Master Opelum. เรามาอยู่ที่นี่กันนะคะก็คือด้วยความเมตตาของมาสเตอร์โอเปรัม This is his home world. ที่นี่เป็นบ้านดาวเกิดของเขานะคะเป็นบ้านดาวของเขานะคะ Earth and the moon and the suns and the stars and Saturn, the planets in the solar system are all vibrating in the same molecular time rate in one parallel dimension. This is 3 levels up. โลกดวงดาวพระจันทร์เนี่ยนะคะอย่างของพวกเราเนี่ยในระบบสุริยะจักรวาลของเราเราไวเบรตเราสั่นสะเทือนด้วยความถี่เดียวกันนะคะแต่ว่าดาวที่เราไปตอนนี้ก็คือเป็นอยู่คู่ขนานที่3นะคะก็จะต่างกัน You are now exploring a third higher parallel dimension of the physical universe. It is not astral. It's still the physical universe. ตอนนี้เรากำลังมีประสบการณ์กันที่ดาวที่อยู่ในพลังงานของคลื่นความถี่ที่3จากดาวโลกของเรานะคะซึ่งเป็นโลกทางกายภาพไม่ใช่โลกของ astral The creation is very vast. การสร้างสรรค์นี่ยิ่งใหญ่มากๆเลย There's 144 parallel dimensions in each major division. Physical, astral, causal, mental, etheric. The void that certain esoteric groups on Earth know about is just a barrier between the lower worlds and the vast planes beyond it. ในแต่ละเพลนในแต่ละมิตินะคะก็คือจะมี144คู่ขนานก็จะมี physical astral causal mental etheric plane แล้วก็มี void นะคะที่กั้นกลางเป็นเพียงแต่กั้น void ได้เป็นที่กั้นระหว่าง upper world กับ lower world ซึ่งคนบนโลกจะไม่ค่อยรู้กันเลย My purpose for being here with these wonderful friends is to help you remember how to visualize what you once knew how to do very well. จุดประสงค์ของงานของสกอตนะคะที่เราอยู่กันในวันนี้กับเพื่อนต่างๆของสกอตเนี่ยก็คือเพื่อให้พวกเราได้จดจำในสิ่งที่พวกเราเคยลืมมาแล้ว Convincing people on Earth driven by subconscious fear to step forward with courage, which they have the ability to do, is a difficult challenge. มันเป็นความท้าทายนะคะที่เราพยายามทำให้คนบนโลกที่มีความกลัวได้ไปจดจำตัวเองจดจำเรื่องราวต่างๆของตัวเองได้มันเป็นงานยากและท้าทาย Because people on Earth are not taught in any way, shape, or form growing up what the truth is about the grand universe they live in. เพราะคนบนโลกไม่เคยมีการถูกสอนหรือได้เรียนรู้เลยกันนะคะว่าจักรวาลอันยิ่งใหญ่ไพศาลนะคือเขาเป็นยังไงเขาอะไรยังไงนะคะ No matter how you grow up, as the atma hovering above that body, you have the ability to comprehend this. ไม่ว่าเราจะเติบโตมาแบบไหนยังไงนะคะแต่อาตมาตัวตนที่แท้จริงที่ลอยอยู่เหนือร่างกายเรามีความสามารถในการเรียนรู้และจำทุกอย่างเข้าใจได้ทุกอย่าง It is not destroyed or disintegrated or gone forever. It's just suppressed or turned off. สิ่งที่เราเคยรู้นะคะมันไม่ได้ถูกทำลายไม่ได้อันตรธานหายไปไหนเพียงแต่ว่าถูกเก็บเอาไว้ทำให้จำไม่ได้ These beings and why we're on this journey is so that can be turned back on in you. ในบีอิงต่างๆที่อยู่กับพวกเราในวันนี้นะคะพวกเขาจะสามารถเปิดปุ่มตรงนี้ให้พวกเปิดปุ่มเปิดอีกครั้งหนึ่งให้พวกเราได้จำได้อีกครั้งหนึ่ง What is taking place in this journey cannot be reversed. สิ่งที่เกิดขึ้นในเจอร์นี่ในวันนี้นะคะพอเรารู้แล้วเนี่ยนะคะไม่มีอะไรที่จะดึงพวกเราถอยกลับหลังได้อีก When you cross paths with the hue out in space as we're doing now, it begins to become your master teacher. It is an omnipresent living power. It's not an individual like you and I. พอ
อเราได้มีการเชื่อมต่อกับสนามพลังงานของฮิวที่อยู่รอบๆพวกเราในตอนนี้เวลานี้แล้วนะคะหลังจากนี้ไปสนามพลังงานฮิวนี่แหละค่ะจะกลายมาเป็นอาจารย์ให้พวกเราแต่ละคนเอง Consider that you have a purpose, whether you know it or not, to become a conscious co-creator with the source behind all life. And believe me when I tell you, it is far beyond the void. พวกเราทุกคนนะคะไม่ว่าเราจะรู้จำได้หรือไม่ได้เรามีจุดประสงค์อยู่แล้วในการดำรงอยู่ก็คือเป็นผู้ร่วมสร้างกับพระผู้สร้างที่อยู่เหนือดินแดนของความว่างขึ้นไปอีกสูงเลยนะคะ Look down. You'll see your bare feet wiggling in glowing golden sand. มองไปข้างล่างนะคะเราเห็นเท้าของเรากำลังขยับอยู่ในทรายสีทอง This is that perfect 36-year-old handsome and beautiful body that you show other people. It's made of energy. It's a projection from the white core of the Atma hovering above it. นี่แหละค่ะที่เป็นร่างกายทางพลังงานของเราที่อายุประมาณ36 ปีนะคะที่ร่างกายกระชับสมส่วนแล้วก็สว่างไสวนะคะแล้วก็เป็นร่างกายที่พวกเราแสดงให้บีอิงต่างๆเขาเห็น Terrellian lifts up, levitates right off the sand. Remember, the Atma's hovering above him. And we go down inside this dome city, over the jungle top, and down in a huge dome, and we see 3 pyramids, golden-sided, at the back third of this pyramid, in a triangular position. ตอนนี้นะคะคือโทรเลียนก็คือเหมือนกับลอยขึ้นมาจากทรายนะคะแล้วก็ไปที่โดมอันใหญ่ๆอันหนึ่งนะคะแล้วก็จะเห็นพีระมิด3 อันนะคะที่วางเป็นรูป3 เหลี่ยมนะคะที่อยู่ในโดมเป็นรูป4 เหลี่ยมแล้วก็ด้านบนยอดก็คือเป็นควอร์ต There is an oval blue-green lake in the middle and a semicircular mountain range in the background, miniature mountain range with little waterfalls put there for the aesthetic pleasure of its inhabitants. และตรงกลางของพีระมิด3 จุดตรงนี้นะคะก็เป็นเหมือนกับเป็นทะเลสาบเล็กๆนะคะแล้วด้านหลังก็คือเหมือนเป็นน้ำตกค่ะมีภูเขาที่มีน้ำตกไหลมาตรงนี้นะก็คือทำให้เป็นวิวที่สวย Little ivory-colored domed homes spread throughout the countryside and little white paths that go all the way around the lake to those 3 pyramids. แล้วรอบข้างนะคะเราก็จะเห็นโดมที่เป็นเมืองเป็นซิตี้ของเขาเนี่ยนะคะที่อยู่บนเหมือนกับเป็นพื้นถิ่นเป็นทางเดินเนี่ยนะคะก็คืออยู่ไปรอบๆพีระมิด You look down and you realize you are standing in this foot-thick, very soft, violet green kind of grass, and someone is approaching you on one of the white paths. ตอนนี้นะคะเราก็เลยมายืนอยู่บนหญ้าที่มีความนุ่มความสูงประมาณ1 ฟุตนะคะอยู่บนแล้วก็เห็นใครสักคนเนี่ยกำลังเดินออกมาจากทางเดินกำลังเดินผ่านพวกเรา Terrellian standing 18 foot tall behind us. Who's approaching is Master Opellum. คนละเดียนสูง18 ฟุตที่ยืนอยู่ด้านหลังพวกเรานะคะคนบีอิงที่เดินมาหาพวกเราก็คือมาสเตอร์โอเพลัม This is on the surface a central capital or dome city for this huge planet Oceania. ที่นี่ก็คือเปรียบเหมือนกับเป็นเมืองหลวงของ Planet Oceania นะคะที่เต็มไปด้วยน้ำคลุมโลก He raises his right hand and nods in respect. I suggest you do the same in return. Just say hello. โอเพล่ายกมือขวาขึ้นนะคะแล้วเขาก้มศีรษะทักทายนะคะสกอตแนะนำให้พวกเรานะคะทำเหมือนเดียวกันแล้วก้มศีรษะแล้วเป็นการทักทายตอบนะคะ The most advanced masterful beings in creation do not enjoy being worshipped. They don't like being put on a pedestal. They like you to respect them and each other. มาสเตอร์ที่เขาวิวัฒน์แบบมาสเตอร์อย่างดาวอื่นโลกอื่นนะคะเขาไม่ต้องการให้ใครมาแบบกราบไหว้บูชาเลยค่ะเขาต้องการให้พวกเราเนี่ยเพียงแต่แสดงความเคารพกันและกัน These are people you should try to befriend. Just tell them you want to be friends. It's not a big deal. นี่คือเป็นbeing นะคะที่เราควรจะเป็นเพื่อนกับพวกเขานะคะจริงๆแล้วควรอย่างยิ่งจะเป็นเพื่อนกับพวกเขาเลยนะคะเป็นเรื่องง่ายๆเลย This can make all the difference in the universe for you. สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะจะทำให้มีความแตกต่างทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในจักรวาลเลยแตกต่างไปเลยนะคะ And then you realize this man and woman that were standing beside you at the beginning of the journey are here also. All you have to do is make friends. Wait, all you have to do is make friends with them. แล้วเราก็มาก็คู่สามีภรรยาที่ยืนประกบเราแต่ละคนอยู่นะคะเขาก็ยังยืนอยู่ตรงนี้กับเราทั้งหมดเลยนะคะเราก็เป็นเพื่อนกับพวกเขาได้นะคะสร้างสัมพันธ์กัน Be genuine. They'll be happy to help. ก็ให้เราสุภาพจริงใจนะคะแล้วเขายินดีที่จะช่วยพวกเรา Then you realize we are moving with Ambassador Terrellian and Opellum as a group
right down into the ocean, huge ocean of planet Oceania. We're moving down several miles, and you see on the bottom of the ocean a vast network of these dome cities connected by transport tubes. แล้วตอนนี้นะคะเราเรียกแล้วพวกเราทุกคนเราก็ลงไปในมหาสมุทรนะคะของที่โอเชียนาลงไปลึกประมาณ2-3 ไมล์นะคะแล้วเราก็จะเห็นที่ก้นของมหาสมุทรเป็นโดมซิตี้อยู่นะคะแล้วแต่ละโดมเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นทิวบเป็นคล้ายๆท่อเนี่ยนะคะต่อเชื่อมโยงกันอยู่ Remember, I stated that these beings breathe on underwater or on land. จำได้ไหมคะที่สกอตบอกว่า being นะคะสามารถหายใจได้ทั้งบนบกและในน้ำ We're going to go down into a big dome city. We're going to go close to it. And then you look behind you and you see there's a volcanic chamber, like a big crusted dome-shaped rock winding along the ocean floor, and it goes up towards the top of that island we just came from. เราจะไปที่โดมอันใหญ่ๆโดมหนึ่งนะคะแล้วก็ในนั้นก็คือจะเป็นภูเขาเนี่ยนะคะซึ่งไอยอดของโดมเนี่ยก็คือเหมือนกับอยู่เกือบจะมาถึงเห็นบนดินแดนพวกนี้ที่เรามากันนะคะตรงบนดาว We're going to move right inside this volcanic emptied out chamber to find that we are looking down a vast chamber, miles long, several hundred feet high, and it is self-luminous. It has a little brown path winding through beautiful flower gardens. คือในโดมมันใหญ่เนี่ยมันจะมีภูเขาที่ใหญ่ๆเป็นเหมือนกับเป็นภูเขาไฟนะคะในนั้นก็คือว่าความกว้างความยาวประมาณเป็นไมล์แล้วก็สูงอยู่หลายฟุตอยู่นะคะแล้วก็มีดอกไม้มีอะไรอยู่ด้านสวยงาม Inside this vast chamber that was hollowed out many millions of years ago, hundreds of millions of years ago, is a self-contained ecosystem. The soil and the rocks have a luminous quality to them, so it looks like broad daylight, middle of the day. คือในภูเขาเนี่ยนะคะก็คือมีอายุมาเป็นเขาเรียกอะไร100,000 ล้านปีแล้วไหมคะไม่แน่ใจนะคะแล้วก็ทั้งภูเขาทั้งก้อนหินอะไรต่างๆเขามีแสงตัวของเขาเองนะคะ You can see hovering in the air 3 foot long 2 drens, male and female, approaching us about 4 feet above the ground from the distance. เราก็จะในที่เราอยู่กันในภูเขาเราก็เห็นเทรนนะคะคู่สามีภรรยาเนี่ยนะคะบินลอยออกมานะคะอยู่เหนือพื้นดินประมาณ2-3 ฟุตนะคะ This is Etta and his wife, her mate Din. I've been friends with them for over 100,000 Earth years. นี่คือเอ็ดธาเดนนะคะซึ่งสกอตเองรู้จักกับพวกเขามามากกว่า100,000 ปีแล้ว They come up, stop, they're hovering in the air and they sit upright with their legs below them. An image of Etta is illustrated inside the Emerald Doorway book. พวกเขาลอยมาหาพวกเรานะคะแล้วก็เหมือนกับว่าเขายืนเหมือนกับเท้ายืนแต่ก็ยังลอยอยู่นะคะและภาพของเขาเนี่ยก็คือเหมือนกับในหนังสือ The Emerald Doorway. The Drens are dear friends of humans around the galaxy. เรนเนี่ยเป็นเพื่อนกับดวงดาวต่างๆทั่วทุกกาแล็กซี่เลยนะคะ These are not human beings, but you see the Atma hovering above the form they're showing you? คือเป็นเพื่อนทั่วกาแล็กซี่เรานะคะแล้วก็เขาเป็นนั่นแหละคือเขาก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายของเขา And they just wiggle their little fingers and hands at you, and these are like human hands, but they are not appearing human. Not a lizard, not like a salamander. Well, you'll see what they look like illustrated in the Emerald Doorway book. คือเขาเหมือนขยับมือเหมือนเล่นกับพวกเรานะคะซึ่งทั้งมือทั้งอะไรของเขาลักษณะเป็นคนนะว่าเขาไม่ได้ดูเหมือนสลาเมนเดอร์เหมือนที่เราเข้าใจนะคะแต่ว่าลองดูนะคะในดูจากหนังสือว่าเขาลักษณะเป็นแบบไหน They are introducing you to the central Dren city of On, O-N-N. พวกเขากำลังแนะนำให้เราได้รู้จักกับเมืองหลวงของพวกเขานะคะก็ชื่อออนนะคะ ONN. And they fly away in the distance, and we move through the air right after them, and they go through a little oval tunnel, and on the other side you see a waterfall, luminous blue-green water coming down into a long lake. And on the walls of this chamber are these semicircular half-sphere domes, clear domes on the sides of the walls, and there's little individual Dren dwellings in each of them. แล้วเหมือนกับทั้งคู่เนี่ยเขาบินเหมือนกับออกไปทางอุโมงค์หนึ่งนะคะพอออกไปเราก็จะเห็นเป็นน้ำตกนะคะด้านล่างก็คือเป็นเหมือนกับเป็นแอ่งน้ำสีน้ำเงินเขียวอยู่นะคะแล้วก็ในภูเขานี้นะคะแต่ละจุดก็จะมีโดมที่เด่นแต่ละครอบครัวเขาอยู่กัน
This is where I'll stop venturing into their territory. You will find out more about this on your own journeys, and of course, more is revealed in the Parallel Time Trilogy books as well. เดี๋ยววันนี้เราจะมาเยี่ยมชมกันเพียงแค่นี้นะคะเราสามารถจะไปมีประสบการณ์ต่อได้นะคะโดยการไปอ่านหนังสือ3เล่มจบของสกอตนะคะ The next thing you realize, we are out in space looking down on planet Oceania and its 3 Earth-sized moons and its trinary sun system. ตอนนี้นะคะเรารู้ตัวอีกทีก็คือเราลอยอยู่เหนือดวงดาวของโอเชียนาแล้วนะคะเราก็จะเห็นดวงอาทิตย์3 ดวงนะคะ And then you see Ambassador Turelian point upward. เราเห็น Ambassador Turelian นะคะชี้ขึ้นไปข้างบน And you see up there in space แล้วข้าง Satnam. บนนั้นเราก็เห็นเป็น Satnam. เราเห็นซัดนามนะคะ And above him is an opening like an hourglass of a blue-green water that's circling clockwise. It looks like water, but it isn't. แล้วพอเราเงยหน้าขึ้นไปด้านบนนะคะเราเห็นเหมือนกับเป็นกระจกใสๆเป็นแก้วใสๆนะคะเห็นเหมือนกับเป็นพลังงานสีเขียวน้ำเงินนะคะกำลังเคลื่อนไหวอยู่นะคะ And we're going to move up into this opening. On the other side of it, you can see a pale blue void everywhere. เราจะไปเหนือตรงประตูที่เป็นตรงนี้นะคะที่เป็นกระจกให้เรามองเห็นเข้าไปได้เนี่ยนะคะอีกด้านหนึ่งก็คือเป็นพลังงานสีน้ำเงินจางๆนะคะยิ่งใหญ่กว้างใหญ่มาก Then we go inside this circle and there's several hundred master teachers around us still. Don't forget about them. We look like the size of a dime to a dinner plate going into the throat of this opening. เวลาที่เราเข้าไปลำแสงนี้นะคะอย่าลืมว่ามาสเตอร์บีอิงที่เข้ามากับพวกเราเป็น100 คนเนี่ยเขายังอยู่กับพวกเรานะคะแล้วเราก็ลอยเข้าไปเหมือนเราเป็นเหรียญเล็กๆบนจานอาหารใหญ่ๆนะคะ When we come out the other side, you are now inside a huge, appears empty, brilliant, pale blue kind of void. ตอนนี้เราออกมาอยู่อีกด้านหนึ่งแล้วนะคะตรงนี้พอเราออกมาปรากฏว่ามันเป็นความว่างที่มันยิ่งใหญ่มากเลยนะคะสีออกเป็นน้ำเงินจางๆ There's a golden light laced through it. That's the hue. แล้วก็มีแสงสีขาวทองนั้นนำทางพวกเรามานะคะนั่นก็คือฮิว You're stepping into a sound that sounds like millions of men and women's voices singing the hue on multiple dimensional levels at one moment. ตอนนี้คือเราก็เข้ามาเหมือนกับเรายืนอยู่บนพลังงานของเสียงฮิวที่เป็นผู้หญิงผู้ชายและเป็นล้านๆคนประสานเสียงกันอยู่ You hear a hauntingly beautiful melody you can't even describe. Pulls on your heart. คือเสียงมันเพราะมากนะคะมันเข้าไปถึงในใจเราเลยทีเดียว When you look behind you, you don't see anything but more void. Doesn't appear to be anything here. เวลาเรามองไปด้านหลังเรานะคะมันเห็นไม่เห็นอะไรเลยมีเห็นแต่เป็นความว่างเป็นพลังงานของความว่างอย่างเดียว We've been moving at high speed the whole time, far into the distance. พวกเราจริงๆแล้วเราเดินทางกันมาด้วยความเร็วที่สูงมากๆมากันไกลมากเลยนะคะ And away in the distance, you see a little pinpoint of light growing brighter. เราที่ไกลๆนะคะเราจะเห็นเป็นจุดเหมือนเป็นแสงหนึ่งนะคะส่องประกายอยู่แล้วมันแสงนี้ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น And then it becomes a beach, a luminous white, very brilliant white beach that tends to spread out in a curve as far as you can see to the left and the right into infinite space. แล้วเราก็ค่อยๆเห็นเป็นชายหาดสีขาวนะคะเป็นจุดซึ่งมันใหญ่มากๆเลยพอดูไปสุดหูลูกตาแล้วถึงจะเห็นมาเป็นโค้งแล้วมันโค้งยาวใหญ่มากเลยนะคะ That beach is the beginning of the first Atma plane or plane of soul, if you want to call it that, where Satnam dwells, and this is the first major plane above and beyond the void. นี่ก็คือเป็นชายหาดที่เราเห็นนี้นะคะก็เป็นชายหาดนะคะที่เป็นดินแดนของจิตวิญญาณหรือดินแดนของซัดนามนะคะเป็นเขาเรียกเป็นมิติแรกเป็นดินแดนแรกที่อยู่เหนือดินแดนของ Upper World ขึ้นไป You can hear the thin high note of a flute, but not like a flute on earth. เราจะได้ยินเหมือนกับเป็นเสียงฟลูตนะคะแต่ไม่ได้ฟลูตเหมือนทางโลกของเรานะคะ And we stop in front of these huge jungle,
And it's made of crystalline things that are alive and moving like bark on a tree, but it's crystalline. เราก็จะไปเห็นป่าที่มันใหญ่มากนะคะแต่เป็นป่าคริสตัลทั้งหมดนะคะเห็นต้นไม้เห็นกิ่งก้านอะไรซึ่งขยับได้นะคะแต่เป็นคริสตัลหมดเลย There are dozens of birds that fly out of these trees towards us and hover in parallel rows right in front of us. They have long V-shaped split tails, beautiful rainbow-colored bodies, big blue eyes, and two sets of bird wings like a dragonfly, hovering there like a hummingbird. เราจะเห็นนกประมาณ12ตัวนะคะบินมาเป็น2แถวคู่ขนานกันเลยนะคะนกนี่คือมีความยาวหางยาวประมาณฟุตนะคะปีกมันมี2ชั้นแล้วดวงตากลมโตนะคะแล้วก็กำลังร้องเขาเรียกนกร้องให้พวกเราฟังอยู่นะคะ These birds have atmas hovering above them. นกต่างๆนี้เขาก็มีแอตมาลอยอยู่ในร่างกายของเขา They speak, they have vocal cords, they're telepathic. They are talking to you. They begin to sing the hue. Beautiful, beautiful voices, male and female. พวกเขาก็สามารถที่จะพูดได้นะคะก็มีเหมือนกับเส้นเสียงเหมือนกันนะคะแต่ว่าพวกเขาก็สื่อสารกันทางจิตได้ตอนนี้พวกเขากำลังร้องเพลงให้เราฟังนะอย่างสวยงามเลยนะคะ They are greeting you into the realm of the Atma. เขาแสดงความต้อนรับกับพวกเราสู่ดินแดนของแอตมา As we move over the top of the jungle, these birds follow us and guide us. And we come to a clearing, and you look down and you see a 15-foot in diameter white alabaster type fountain. แล้วนกนี่นะคะเราก็ลอยขึ้นไปเหมือนกับเป็นเหนือยอดของป่าคริสตัลเนี่ยนะคะแล้วนกต่างๆแบบนี้ก็บินนำเรามานะคะแล้วเราก็มาถึงจุดที่มันเป็นที่โล่งๆเนี่ยนะคะเป็นเหมือนกับพื้นหินเนี่ยยาวประมาณ15 ฟุตแล้วก็มีน้ำพุอยู่ตรงกลาง In the distance is a long snow-covered mountain range, and at the base, crystalline palace with big steps going up to big pillars. แล้วเราไกลๆนะคะเราก็จะเห็นเป็นทิวเขาแนวเขาอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วก็ตรงปลายเขาตีนเขาเราก็จะเห็นเหมือนพาเลสเป็นวังใหญ่ๆอันมีบันไดหลายขั้น There's a little moss-covered path that winds its way up to that mountain range from this fountain. ก็นะคะจากน้ำตกตรงนี้นะคะเราก็ขึ้นไปก็คือขึ้นบันไดผ่านวังนี้ไปก็จะเห็นเป็นภูเขา The fountain is about 15 feet in diameter and has a statue of Satnam standing in it, a little round post, and there's a marble bench, white marble, with 12 carved legs around it. And all of you find yourselves sitting around this fountain. ที่น้ำพุตรงนี้เนี่ยนะคะมันเหมือนกับมีเก้าอี้สีขาวเนี่ย12 ตัวก็หาจำไม่ได้นะคะแล้วก็เหมือนกับมีน้ำไหลผ่านเราทุกคนนั่งบนเก้าอี้นี้นะคะ The edges of the fountain have scalloped edges, and there are 7 concentric circles of widening gardens, flower gardens surrounding it. ไอ้ตรงกระถางน้ำพุมันไอ้รอบๆกระถางมันเหมือนกับเป็นคล้ายๆตัวหอยอยู่รอบๆกระถางน้ำพุนะคะแล้วรอบๆไอ้ฐานตรงนี้ก็คือจะเป็นสวนดอกไม้7 สีอยู่นะคะเป็นวงกลม The fountain is of Satnam. It looks like a man, about 36, about 6 feet, bronze-skinned, bald head, looks like he's from India, but he isn't. 2 gold bracelets on his upper arms, a white tunic dress from his waist down to his bare feet, with his hands open with his palms facing outward, pointing downward. ก็ที่ตรงนี้นะคะเราก็จะเห็นเป็นรูปปั้นของซัดนามนะคะสูงประมาณ6 ฟุตนะคะรูปร่างกำยำนะแล้วก็มีกำไลทองอยู่ที่แขนทั้ง2 ข้างนะคะแล้วก็ผิวเป็นสีออกน้ำตาลนะคะเหมือนคนอินเดียแล้วก็ใส่ชุดกรอมจากสะโพกลงไปที่เท้านะคะแล้วก็มีพลังงานส่งจากมือไปยังน้ำพุ There's a very faint golden white light coming down through the head of this statue, out the palms, filling this bowl with an even glowing luminous gold white sheet of looks like water, pouring down behind the seats where you're seated, and it goes down into the ground. เราก็จะเห็นเป็นพลังงานนะคะซึ่งส่งตรงไปยังของรูปปั้นของซัดนามผ่านมือเข้าไปยังน้ำพุตรงนี้นะคะแล้วมันก็ไหลเป็นพลังงานเหมือนเป็นกระดาษนะคะไหลล้นทะลักออกมาผ่านเก้าอี้ที่เรานั่งดวนส่งไปยังน้ำที่อยู่ข้างหลังเรานะคะ And then Satnam appears standing beside the fountain near you, looking at you. แล้วตอนนี้ซัดนามก็มาปรากฏนะคะใกล้ๆกับน้ำพุตรงนี้แล้วก็มองพวกเราทุกคน Satnam means true name, first sound, first manifestation from the source itself of any form you'll see.
ชาตินามเราเรียกว่าเป็นชื่อแรกหรือว่าเป็น being แรกที่เรา manifest กันขึ้นมานะคะ We are in the realm, the first realm beyond the void. พวกเราอยู่ในดินแดนแห่งแรกนะดินแดนแรกนะคะที่อยู่หลังจากดินแดนของความว่างขึ้นมา All of you once left this place to go across the void and start playing with bodies billions of years ago. เราทุกคนนะคะอยู่ที่ดินแดนของสนามนี่มาก่อนนะคะก่อนจะข้ามดินแดนของวอยความว่างลงมาแล้วมามีร่างกายกันที่ lower world. Satnam has golden eyes, luminous golden eyes. สนามมีตาดวงตาสีทองนะคะ The beautiful big sphere of light, the Atma, is hovering above this form. The real Satnam is not the form he's showing you. แล้วพลังงานหรือตัวตนที่แท้จริงของสัตว์น้ำก็คือลอยอยู่เหนือศีรษะของสัตว์น้ำนะคะเป็นพลังงานที่ใหญ่สว่างสวยนะคะ He has his own reason for showing you this form. It's his own reason. สัตว์น้ำมีก็มีเหตุผลนะคะที่การที่มาแสดงร่างกายทางพลังงานให้เราเห็นนะคะ So he has given you permission, with me and others who have come here, to step foot in this domain. สัตว์น้ำนะคะก็ให้คำอนุญาตกับสกอตและทุกคนในวันนี้นะคะที่ให้สามารถก้าวข้ามวอยแล้วมาสู่ดินแดนนี้ได้ We are going further than this. เดี๋ยวเราจะไปไกลกว่านี้นะคะ You're going to see a crystal staircase appear up to the left side of the fountain. It goes into the energy field, the last step, above the head of the statue in the fountain. เราจะเห็นเหมือนเป็นอยู่ทางฝั่งซ้ายจะเป็นบันไดนะคะขึ้นไปนะคะจนเหนือกับสูงประมาณเหนือของรูปปั้น Trillian is moving right up the steps, and we're following, all of us, moving into the shaft of light and disappearing upward. แล้วทอร์เรียนก็คือนำพวกเราไปเนี่ยนะคะไปยังไอ้บันไดขั้นสุดท้ายเนี่ยก็เห็นแล้วมันมีแสงส่องลงมาเลื่อนขึ้นไปในแสงนั้นแล้วเราก็ตามพวกทอร์เรียนไป When we come out, you look at the top of this opening and you see a huge floating landmass in the middle of a brilliant blue void of light floating there. พอเราออกมาจากเข้าไปในลำแสงเลยใช่ไหมคะว่าด้านบนของลำแสงเนี่ยก็เป็นปรากฏว่าเป็นดินแดนที่ใหญ่ๆดินแดนหนึ่งนะคะที่ลอยอยู่ในความพลังงานความว่างสีน้ำเงินจางๆ As we approach it, it's surrounded by a diamond white glistening beach clear around the circumference of this floating landmass. พอเราเข้าไปใกล้นะคะเราก็เห็นเป็นชายหาดสีขาวนะคะล้อมรอบดินแดนนี้เป็นวงกลมขนาดใหญ่มาก When you look down, you look through this opening back down on Satnam's fountain down there, and it closes and disappears. พอเรามองไปที่จุดที่พลังงานที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นะคะไอ้เหมือนกับเป็นประตูตรงนี้เป็นจุดพลังงานนี่ก็ปิดไปแล้วหายไปเลยนะคะ We are now in what is called the Hue Expansion Ray Academy. This was brought into existence only about 9 Earth years ago. It didn't exist here before. ตอนนี้ค่ะที่เราอยู่ก็คืออยู่ที่ดินแดนเราเรียกว่า Hue Expansion Ray Academy ที่ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อประมาณ9 ปีของเวลาโลกเราซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยมีตรงนี้นะคะ You can see 6 snow-covered mountains in a circle around a white island down in the valley between them. แล้วเราก็มองก้มลงมานะคะเราก็จะเห็นเป็นภูเขา6 ลูกนะ6 ยอดนะคะแล้วก็ตรงกลางภูเขาเนี่ยก็จะมีเป็นไอแลนด์เป็นเกาะสีขาวอยู่นะคะ There is a pedestal about 4 foot high made of a blue lapis lazuli gold lace stone, and there's a spherical crystal that's transparent hovering above it, and a little luminous blue star in the center of it. และในตรงเกาะกลางสีขาวนะคะเราจะเห็นเหมือนเป็นแท่นหินสีน้ำเงินเป็นสีน้ำเงินแล้วก็เป็นขอบสีทองนะคะมันเป็นหินชนิดหนึ่งเนาะแล้วก็ด้านบนเหนือแท่นขึ้นไปนี้นะคะหินเนี่ย4 ฟุตก็จะมีวงกลมเป็นคล้ายๆใส่เป็นคริสตัลลอยอยู่ A shaft of white golden light comes down into this sphere to this star and down into the solid landmass. The interior of this huge floating continent is hollow. มีแสงนะคะส่องผ่านลมพลังงานจิตกลมๆที่ลอยเหนือแท่นเนี่ยค่ะแล้วส่งตรงลงมาอย่างข้างล่างดินแดนเนี่ยมันก็คือทุกอย่างก็คือสามารถทะลุลงไปได้หมดนะคะ You look to the west and you see a tower, a blue glass-like tower coming out of a 100-foot wide white alabaster type stone. It extends up to a oval sphere 2/3 of the way up and up to a minaret point.
เรามองไปทางด้านตะวันตกนะคะเราจะเห็นเหมือนเป็นอาคารกระจกเหมือนกับอาคารกระจกสีน้ำเงินนะคะยืนอยู่บนฐานอยู่ที่ประมาณ100 ฟุตเนาะถ้าจำไม่ผิดเนาะแล้วก็ในตัวอาคารเนี่ยมันจะมีห้องเป็นห้องใหญ่ๆสูงประมาณ2/3ของตัวอาคารและตัวอาคารนี่คือจะมียอดแหลม We're moving down inside this oval sphere, and inside is another fountain, a white fountain. No statue of Satnam here. เราเข้าไปในตัวอาคารตรงนี้นะคะในนั้นน่ะก็คือว่าเป็นห้องก็เป็นรูปเหมือนกับเป็นรูปวงรีนะคะในนี้ก็มีน้ำพุแต่ไม่มีรูปปั้นของสัตว์น้ำอยู่ The white circular stone that this tower comes out has straight white roadways going out in every direction like the spokes of a bicycle tire to the beach. ตรงตัวอาคารเนี่ยนะคะมันก็อยู่บนหินศิลาแล้วรอบๆตัวอาคารนะเป็นทางนะคะเป็นทางสีขาวกระจายไปทั่วเหมือนกับวงล้อจักรยานนะคะจนถึงชายหาด You look down and find your feet wiggling in luminous white sand. เรามองดูนะคะเห็นเท้าเราตอนนี้นะคะกำลังขยับอยู่ในทรายสีขาวที่กำลังส่องประกาย You're out at the end of the western roadway, reaching down and picking up some of this luminous sand in your hand. เราอยู่ที่ทางด้านตะวันตกอยู่แบบขอบสุดเลยนะคะเราใช้มือของเราหยิบทรายขึ้นมา Remember, this is a hand made of energy. It goes into your hand, up through the top of your head. You look up smiling. It goes into the white core of the being you are, the Atma, and brightens it, makes it brighter. มือของเราที่เป็นมือพลังงานกรอบทรายขึ้นมานะคะแล้วพลังงานนี้ก็วิ่งส่งผ่านของเราขึ้นไปขึ้นสมองผ่านสมองศีรษะของเราขึ้นไปอย่างแอดมาตัวที่แท้จริงของเราแล้วก็ส่องประกายแสงในนั้นให้สว่างขึ้น Beings here and the master teachers who teach at the various training facilities to the left and the right of each one of these roadways, there are thousands. You look down and you realize you are looking at an ocean, like an ocean of blue light, moving around this beach. บีอิงต่างๆนะคะที่ทำงานที่สอนที่นี่นะคะอยู่ตามทางเดินที่เรามากันทั้งซ้ายทั้งขวาหรือมีเป็นปานกว่าเป็นมาสเตอร์บีอิงนะคะแล้วเราก็เห็นเป็นคล้ายๆเป็นมหาสมุทรสีน้ำเงินเขียวๆนะคะ Understand new ways of creating and changing the way the lower worlds of time and space are run are being developed and tested here. อย่าลืมนะคะว่าในการเปลี่ยนแปลงโลกและจักรวาลที่ lower world เนี่ยต้องมีการทดสอบระบบที่นี่กันก่อน And all of you have now become part of co-creating great change. ตอนนี้เราทุกคนนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของในการเป็น co-creator นะคะสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นี้ Remember, your destiny is to be a co-creator with the source. The source is actually many dimensions above here. จุดประสงค์ของเราก็คือทำหน้าที่ในการเป็น co-create กับ source อยู่แล้วนะคะซึ่งอยู่ไกลจากที่นี่ไปอีกไกลเลยนะคะ Turelian moves out into this ocean of blue, luminous, cobalt blue light, and we move with him. And then we suddenly plunge down into this ocean, miles down into it. You see different types of creatures you're familiar with on Earth, like whales and dolphins, but they can speak with you. There are atmas hovering above them here. แล้วทาราเลียนนะคะเหมือนกับเขาเรียกอะไรเหมือนกับโดดลงไปในมหาสมุทรที่ยืนอยู่ในเป็นสีน้ำเงินโคบอลต์น้ำเงินเนี่ยนะคะแล้วพวกเราทุกคนก็ตามทาราเลียนไปเหมือนกับเอาแก๊สมาลอยเข้าไปในนั้นเลยท่านดิ่งลงไปเลยแล้วเห็นเป็นไม่ว่าเป็นปลาโลมาหรือว่าปลาวาฬเนี่ยนะคะอยู่ในนั้นมีหลายชนิดเลยแล้วแต่ละชนิดก็คือมีแอดมาลอยอยู่เหนือร่างกายพวกเขา And if you want to understand respect for all life, you go here and you experiment with being different animals as an atma, to think and speak with them. This is very important. And as we move down through the ocean, ถ้าเราอยากเข้าใจนะคะว่าอย่างสัตว์ต่างๆหรือยิ่งต่างๆเนี่ยในที่เขามีรูปร่างต่างๆจากพวกเราเขาคิดเขาอะไรยังไงเราสามารถจะไปคุยกับพวกเขาที่นี่ได้นะคะ we are moving down until we speed in a spiral of light all the way down through the dimensions, through the void, through the etheric, mental, causal, astral, down to Earth. And there we are again, in a circle of beings around Ambassador Turelian, looking at the ice caps of planet Earth. ตอนนี้นะคะพวกเราทุกคนก็เหมือนกับดำดิ่งลงมานะคะผ่านทะลุมิติต่างๆแล้วผ่านวอยลงมาผ่าน etheric plane ผ่าน mental causal astral แล้วก็ physical นะคะแล้วเราก็คือมายืนกันตรงที่เหนือดาวโลกของเราอวกาศดาวโลกของเรานะคะ
The men and women from the Galactic Alliance assigned to you are still beside you. คู่สามีภรรยาที่มากับเราตั้งแต่แรกของแต่ละคนก็ยังอยู่กับพวกเราทุกคน And then you look at the Earth and it's like a heat wave goes over it, and you see an Earth, or same place, no polar ice caps. เมื่อกี้ที่เรามาก็คือเห็นเป็นดาวโลกของเรานะคะแต่ตอนนี้มันเหมือนกับเป็นคลื่นความร้อนนะคะคลุมโลกของเราปรากฏว่ามันเปลี่ยนเป็นอีกความถี่หนึ่งกลายเป็นอีกโลกหนึ่งซึ่งไม่มีขั้วโลกไม่มีขั้วน้ำแข็งที่โลก There is a moon, like our moon, full of oxygen, lakes, rivers, little dome cities, turning on its axis, orbiting this planet that has no polar ice caps. แล้วที่ดาวโลกตรงนี้นะคะเราก็จะเห็นดวงจันทร์เหมือนกับดวงจันทร์ของโลกเรานี่แหละแต่เป็นดวงจันทร์ที่มีชีวิตมีโดมมีภูเขามีน้ำตกมีอะไรธรรมชาติเลยนะคะหมุนรอบๆดาวของเขาอยู่ There's a huge continent centered over the equator from the left to the right hemisphere. And down near the South Pole, about a third of the way up it, is a upward curved, half moon base shaped, luminous green beach. แล้วก็ไอ้ที่ดาวดวงนี้นะคะตรงเส้นศูนย์สูตรเราเห็นเป็นทวีปใหญ่ๆเลยนะคะแล้วก็มาทางฝั่งใต้เนี่ยนะคะเราก็จะเห็นตรงขอบตรงปลายทวีปจะเป็นเหมือนกับเป็นรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะคะแล้วก็เป็นทรายสีเขียว On the other side of this earth, in this third higher parallel dimension, I promised I would take you here at the end of the journey. I did not forget. อีกด้านหนึ่งนะคะมันก็จะเป็นอีกทวีปหนึ่งนะคะซึ่งดาวโลกตรงนี้นะคะคือสกอตบอกตั้งแต่แรกว่าจะพาสัญญาทุกคนว่าจะพามาที่นี่สกอตก็ไม่ได้ลืมนะคะ There's another continent 2/3 its size on the other side of the planet. อีกทวีปหนึ่งนะคะก็มีขนาดประมาณ2/3ของทวีปที่อยู่อีกทวีปข้างหน้าเราเมื่อกี้นะคะ That is Lemuria or Mu. The other side is Atla or Atlantis, a colony continent. And in this world, this Earth, they never sank when the poles flipped like they did on the Earth world you're familiar with. ทวีปใหญ่ก็คือว่าเลมูเรียนะคะส่วนทวีปเล็กก็คือแอตแลนติสนะคะที่พวกเราเคยรู้จักกันแต่ที่เนี่ยไม่เคยเกิดขั้วสลับไม่เคยเกิดขั้วแม่เหล็กสลับเลย This planet Earth has no pollutants, no negative energy in the atmosphere. The oceans glow a foot above the water like they should on planet Earth. ดาวดวงนี้นะคะก็คือไม่มีพลังงานลบไม่มีสิ่งแวดล้อมอะไรมลพิษอะไรเลยนะคะซึ่งในทะเลของพวกเขาพลังงานก็คือลอยออกมาเป็นสว่างไสวเหนือทะเลประมาณ1 ฟุต The hue that's charged in the H2O in the water of Earth is depleted, pretty much depleted, except around the equator where you feel good if you get into the water, say in Hawaii. คือด้วยดาวโลกของเราทะเลของเรานะคะมันก็คือไม่ได้มีพลังงานชาร์จเหมือนกับดาวโลกอื่นนอกจากว่าเราอยู่ใกล้ๆเส้นศูนย์สูตรมันมีจุดที่เรายังรู้สึกว่าได้รับพลังงานดีสดชื่นอย่างที่ประเทศที่ฮาวาย There's few beings here, but they're all master teachers. Terrellian works there. Galactic Alliance personnel people work on that continent. The city of Ogum Des is there, where Ramu hangs his hat, unknown to people on Earth. ที่นี่นะคะก็มีบีอิงบางคนทำงานอยู่ที่นี่นะคะกาแล็กติกก็ทำนะคะทอร์เรียนก็ทำงานอยู่ที่นี่แล้วที่นี่ก็คือเป็นดินแดนของอากัมเดสซึ่งมาสเตอร์รามูก็อยู่ที่นี่เหมือนกัน Ogum Des is a city in what would be the Himalayan mountains, up in the mountainous region of this vast continent, near the center of it, near the equator. ฮิมาอากัมเดสนะคะก็คือเหมือนตำแหน่งว่าอยู่เหมือนกับเป็นที่ภูเขาหิมาลัยนะคะตรงนี้ก็คือเหมือนอยู่ตรงแกนกลางตรงใกล้เส้นศูนย์สูตร We're going down to that upward curved half moon base shaped luminous green beach, and you look down and find your toes wiggling in bright glowing luminous green sand. เดี๋ยวเราจะขึ้นมาที่ทรายนะคะตรงเหนือพื้นที่เหนือชายหาดที่เป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวเราจะขึ้นมาเหยียบบนทรายสีเขียวนะคะที่ส่องประกายขึ้นมา You reach down, it's just an intuition. You pick up this sand, you realize it's little round, polished, pure emerald crystals glowing. They go into your hand, they go up your smiling face. You look up, it goes into the white core of the being, the center of the Atma you are.
เราก็หยิบทรายขึ้นมานะคะแล้วเราก็มองนะคะก็เหมือนกับเม็ดทรายแต่เป็นเม็ดกลมๆเหมือนสีเขียวมรกตนะคะแล้วพลังงานก็ส่งผ่านมือของเราขึ้นมาที่ศีรษะแล้วก็ขึ้นไปที่แกนกลาง energy ของเรานะคะแล้วก็ประกายวาบขึ้นมานะคะจากตัวตนของเรา Master Trellian standing offshore in this beautiful luminous ocean, smiling at you with his two thumbs up. He's still got a golden light around them. มาสเตอร์เรียนเขายืนอยู่ในน้ำนะคะแล้วเขาก็ยิ้มให้กับพวกเรานะคะเขาก็ยังยกนิ้วขึ้นมา2 นิ้วก็ยังมีพลังงานอยู่ที่มือของเขาทั้ง2 มือ Where we came from in the U Expansion Ray Academy above the void, above Satnam's realm, picking up that white sand there was to help you remember how to remember and visualize going above the void. เมื่อกี้ที่เรามานะคะก็คือที่ Hill Expansion Way Academy เราไปยืนที่ชายหาดสีขาวแล้วไปเกาะพลังงานนั้นมานะคะแล้วพลังงานนั้นก็คือเป็นพลังงานของการจดจำได้เมื่อพวกเราอยู่บนที่ upper world เหนือ void ขึ้นไป The green sand is to help you remember your lives in the lower dimensions of time and space, that which you've been made to forget. ส่วนทรายสีเขียวมรกตนี้นะคะก็คือเป็นทำให้เราช่วยเราจดจำได้ในชีวิตที่เรามีกันอยู่ที่ lower world นะคะที่พวกเราลืมกันไป To give you a hint, you look in the jungle, big tall jungle trees and a brown moss covered path going straight back. And up in the distance, on the hillside, you see a tall single snow covered mountain to the right and a huge dome covering 3 golden pyramids down below on a lower plateau. เรามองขึ้นไปนะคะคือพอเรามองชายหาดผ่านชายหาดขึ้นไปก็คือจะเป็นป่าที่ต้นไม้สูงนะคะแล้วก็มีเหมือนเป็นหญ้าหมอสีน้ำตาลนะคลุมไปจนถึงภูเขาลูกหนึ่งนะคะที่มีอยู่ลูกหนึ่งนะคะแล้วก็เหมือนมีน้ำตกแล้วก็ที่ตรงนั้นน่ะก็คือจะมีเมืองอยู่นะคะเป็นโดมอยู่นะคะ Galactic Alliance personnel, masterful teachers, people like Opelum and Satnam and Torellian, silent mentors, which are very little known to most beings on many worlds, work here. And they have developed a way in the future to make the dead moon that circles Earth without turning on its axis alive like this one. ที่นี่นะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่กาแล็กติกนะคะsilent mentors นะคะแล้วโอเพนลัมหรือโอเพนลัมนะคะแล้วก็ทอร์เรียนเขาทำงานอยู่ที่นี่นะคะเพื่อต่อไปเขาจะช่วยซ่อมเหมือนกับซ่อมดวงจันทร์ของโลกเราที่มันได้เคยหมุนรอบตัวเองให้กลับมาหมุนรอบตัวเองได้อีกครั้งหนึ่ง You look and you realize next thing you find yourself doing, you are hovering near the ceiling, looking down on your body where you live. อันนี้นะคะเราทุกคนก็มาลอยอยู่เหนือเพดานห้องเหนือร่างกายของเรา And the man and the woman are still standing beside you, the Atma hovering above their head. แล้วคู่สามีภรรยาก็ยังยืนประกบเราทั้งคู่นะคะแล้วก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายของพวกเขา They smile at you and remind you that you can call upon them, and you should, every night, send out the hue for 10 or 15 minutes, listen to the omnipresent sound, call for their assistance to help you every night when you're out of your body. พวกเขาก็เตือนบอกเรานะคะบอกว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการให้พวกเขาช่วยนะคะกลางคืนก่อนหลับส่งฮิวประมาณสัก10 ถึง 15 นาทีแล้วก็เรียกชื่อพวกเขานะคะแล้วให้เขาช่วยเวลาที่เราหลับนะคะโดยเชื่อมต่อกับสนามพลังงานฮิว You're going to find that your intelligence, your IQ goes up considerably after this journey. You will simply know things as if you always did. หลังจากนี้ไปนะคะเราจะรู้เลยว่าเราฉลาดขึ้นไอเดียเราสูงขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะแล้วเราเหมือนกับว่าเรารู้สิ่งต่างๆอะไรมาแล้วนะคะเคยรู้มาแล้ว It is these kinds of journeys that help you recover and turn on dormant or just turned off higher faculties of being. นี่นะคะวิธีการออกเจอร์นี่แบบนี้แหละค่ะที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะกลับกลายเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราจดจำอะไรได้นะคะ How to circumnavigate the entire creation from the highest realm of the ocean of sound and light, far above the U Expansion Ray Academy, all the way down to Earth and planets out in space, is already within you. จริงๆแล้วการเดินทางของเรานะคะที่เราอยู่กับซอสตั้งแต่เริ่มแรกนะคะผ่านมิติต่างๆผ่านบอยลงมาจาก lower world นะคะทุกอย่างมันอยู่ในตัวเราอยู่แล้ว Subconscious fear is the only thing that keeps you from recalling all of this. เพราะว่าความกลัวอย่างเดียวล่ะค่ะที่ทำให้เราจำอะไรไม่ได้
The energy that comes down through you now and out through your body goes out through a big electromagnetic field around the atma, around the body, goes into the earth, it goes out in space, and goes into the central core of the Milky Way galaxy. พลังงานนะคะก็คือส่งตรงไปอย่างพวกเราสนามพลังงานที่แอดมาร่างกายของพวกเรานะคะสนามพลังงานรอบร่างกายของเราส่งออกไปยังในอวกาศแล้วส่งกลับไปที่แกนกลางกาแล็กซี่ของเรา Passes through you for your benefit, but it never stops, and it continues all the way back to source, like the infinity symbol, comes back down through you. ก็คือพลังงานนี้ก็คือส่งผ่านตรงมายังพวกเรานะคะส่งกลับไปยังซอสแล้วส่งกลับมาเราอีกทีหนึ่งนะคะก็ส่งไปอย่างนี้ไม่หยุดนะคะ What happens on these journeys for your benefit is not reversible. ประสบการณ์จากการที่ได้ออกเจอร์นี่กันในวันนี้ครั้งนี้นะคะทุกอย่างเนี่ยคือมันก็เกิดขึ้นแล้วมันก็เดินหน้าต่อไปเราก็จะรู้มากไปเรื่อย The hue itself sees to that now. ๆตอนนี้ฮิวก็คือได้รู้จักพวกเราแล้วนะคะ After all, it is your purpose to become a co-creator with the source itself. ก็คือพวกเราหน้าที่ของเราจริงๆแล้วก็คือร่วมสร้างกับพระผู้สร้างนั่นเอง When you're ready, all of you open your eyes. เมื่อพร้อมแล้วทุกคนลืมตาได้ค่ะ These group journeys are fairly long, but if you think about how unconscious you've been like everybody else on Earth, a couple hours of this to help you recover all you are, not so big a price to pay. Just takes a little บอก patience. ว่าเจอร์นี่ค่ะเจอร์นี่นี่อาจจะลองนะอาจจะยาวนะคะ แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับคนบนโลกที่เราจำอะไรกันไม่ได้เลยนะคะ เราใช้เวลากันเพียงแค่2-3 ชั่วโมงเพื่อให้ฟื้นฟูหาค่าอะไรเทียบเลยนะคนออกเจอร์นี่กันไปทำที่ออกเจอร์นี่กันไปก็ออกเจอร์นี่กัน Good timing because your camera's breaking up again, Perry. Just now. Isn't that good? Yeah. I'm going to bring Yeah. this recording to an end now.